วัสดีค่ะสวัสดีเร็วยูฮูทักทายคุณผู้ชมนะคะวันหยุดอยู่บ้านแม่หน้าสดหัวฟูอีกแล้วค่ะอยู่กับทาราให้ทารามาเปิดทักทายคุณผู้ชมเพราะว่าปิดปากแม่ลูกเพราะว่าวันก่อนเนี่ยแม่ไปธุระบ้านพี่พีเคมาก็เลยเก็บภาพบ้านพี่พีเคมาฝากกันนะคะบ้านเขาเนี่ยอลังการขนาดไหนบ้านเขาสวยมากเลยลูกไปคุณผู้ชมไปดูกันค่ะบ้านดีเจพี่เคในคลิปนี้นะคะวันนี้ชมพู่จะไปทำธุระที่บ้านพี่พีเคดีเจพีเคนั่นเองนะคะบ้านเขาสวยแหละก็เลยเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันละกันนะคะจะไปขออาหารบ้านเขากินด้วยนะคะในวันที่เราว่างมีคุณบอยมาด้วยคุณไปทำอะไรคะไปเที่ยวอยู่บ้านลูกไปไหนคะลูกอยู่กับคุณยายง่วงนอนแล้วลูกนอนแล้วเหรอเพิ่งตื่นหลอกกินนมใช้ผ้าหรอเอาอะไรอะไรยังวันนี้ลูกอยู่กับคุณยายมาช่วยเรียนนะคะเราก็เลยได้ออกทำธุระปรับปรามกันบ้างแต่ก็ยังรักษาเรื่องความสะอาดเรื่องของเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวไปก็ใส่ผ้าปิดปากโอเคเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากกันค่ะถึงแล้วนะคะนี่เราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะคะบอกว่าชอบหมู่บ้านพี่พีเคมากเพราะว่าถนนหนทางเขาเนี่ยนะคะดูสิหมู่บ้านร่มรื่นเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะดูสิแต่ละหลังสวยงามก็ฝั่งนู้นก็จะมีหลายหลังนะคะแล้วก็มีทะเลสาบด้วยค่ะเราเคยจะไปหาซื้อแบบนี้เหมือนกันเนาะใช่แต่ไม่มีตังค์ตังค์ไม่พอสร้างเองดีกว่านี่ร่มรื่นมากค่ะที่นี่ก็เป็นพื้นที่แบ่งขายปลูกบ้านเหมือนกันบรรยากาศดีมากเลยบ้านพี่เคก็เป็นบ้านติดทะเลสาบเหมือนกันเห็นวิวด้วยค่ะตอนนี้คุณแม่หิวมากแล้วด้วยค่ะในวันหยุดแบบนี้นะคะก็โชคดีอย่างก็คือรถไม่ติดเมื่อกี้จากบ้านเรามาประมาณกี่นาทีนะ20 นาทีแต่ถ้าเวลาปกติก็น่าจะเป็นชั่วโมงอยู่หลังนี้แหละค่ะก็จะมีเขียนไว้เลยนะคะนี่ PK ไปลงมาบ้านพี่พีเคกันดีกว่าจ้ะนี่เลยบ้านพี่พีเคลุงอ้างนี่ก็มีป้ายเขียนไว้ค่ะ PK กับ PK โยเกิร์ตเราที่หน่อยกดออกตรงไหนเนี่ยเคาะประตูสวัสดีค่ะ สวัสดีครับมาทำวิดีโอแถวบ้านพี่เจ้าของบ้านนะคะพัมพารำพัมพัมพัมพามพารำพัมพามพารำพัมพาม ไปขึ้นมา หิวมากเลย ไปเลยอาหารเยอะมากแต่ว่ามีของมาฝากนี่ ไปเอ้ย เจอนะที่เลือกไว้ไซส์ L นะจ๊ะอ๋อเสื้อไปเลยครับ ใช่ อันนี้เสื้อที่พี่อยากได้ใช่ไหมใช่ทางนี้สวยตัวนี้สวย ขายของเก่งไปร่วมเหมือนป่ะ นี่ดูในบ้านพี่เคสิสวัสดีค่ะน้องหมา สวัสดีหมาด้วยครับนะคะบ้านพี่เคลง โมย่าใช่โมย่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวพาดูบ้านพี่เครอบๆกันค่ะ
ว่าคู่เนี้ยเขาเหมือนในซีรีส์เรื่องนึงคือ Gossip Girl XOXO Gossip Girl คู่เนี้ยเหมือนแบรนด์ชักถ้าใครเคยดูจะจำได้ ผู้ชายแบบวัยร้ายหน่อย เรียนร้านไหน วัยร้ายหน่อย นี่พี่แบงค์วงแคสเหรอนะอ่ะ มองไกลๆเหมือนใครนิกกี้ แบงค์ เหมือนแบงค์วงแคสผสมกันที่พี่พีเคสมัยมาเมืองไทยใหม่ๆ พี่เหรอ นี่ดูสิเขาจะมีห้องแบบว่าเป็นแบบในการส่วนตัวพี่พีเคบอกว่าจะไม่มีลูกเขาก็เลยรู้สึกว่าบ้านอย่างนี้ก็คือจะใช้อยู่กับโยมเด็กสองคนแล้วก็เต็มที่กับการเอนเตอร์เทนตัวเองแล้วตรงนี้ก็เห็นวิวทะเลทรายห้องนอนเขานี่ดูห้องขออนุญาตนะคะ บุกห้องนอนเลยเหรอฮะ ห้องนอน ขออนุญาตครับ ห้องตรงนี้ แล้วก็ทำตรงนี้ต่อให้พี่มาดู ดูไว้เป็นตัวอย่างด้วย นี่เป็น บ้านเราด้วยนี่ห้องนี้เป็นห้องที่ชมพู่ชอบมากดูสิเหมือนอยู่เมืองนอกนะไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลย อ๋อ เป็นแบบดูหนั เจ๋ ง งเนาะ ห้องนี้เพื่อนจะได้มองเห็นเล็กตอนกลางคืน ครับ แล้วตอนเช้าตื่นมาอยู่ตรงนี้ มันเลยดีมาก ข้างนอกมันจะเป็นจักรุซี่ ดูดิ เทียบเลย เสียงมากชอบมาก โอ้มีคนนั่งข้างนอก ใช่ เหมือนบ้านแบบสไตล์แบบเมืองนอก เหมือนอยู่เมืองนอกเลย แล้วตอนนี้มันจะเห็นสัตว์ดูเอาแท้เห็นสัตว์แล้วก็มองไปตรงนี้ เจ๋งนะซื้อที่ข้างบ้านไม่เหมือนจะถึงบ้านที่เอ๋ บ้านที่เคยคือ15 ปีของประสบการณ์ 40 ล้านได้ไหมพี่ บ้าขอตอนนี้เหรอใช่แต่ถ้าสมัยก่อน20 ล้าน ก็ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ได้ น่าอยู่มากค่ะ เราจะบอกเครื่องนี้ดีมากดีมาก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  ซื้อมาใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะดูสิ เคยทำอะไรยัง โอ้ยบอก ไม่อาบน้ำหรือยัง แล้วก็ตรงเนี้ยตรงที่เจ๋งสุดก็คือ นี่ได้อาบน้ำ เอ้ ด้วยนะ ย อ๋อ มองข้างนอก ใช่ ไม่รู้ใครเห็นเราปะ ไม่เห็นมันเป็นคิว2 ชั้น อ๋อ ที่ ที่พี่เกด ใช่ถึงโซลอากาศ2 ชั้นไม่เห็น เยี่ยมเลยครับ อยากได้อย่างเงี้ยดิอยากอยู่ใต้น้ำฝนตรงนั้นแล้วเราก็แค่ยืน ไม่เดินไปไป ห้องนี้เมื่อกี้เราดูไปแล้วห้องน้ำแข็งเราไม่รู้ว่าจริงความลับอีก พวกเราแกคือยืนดึงนี้มาเป็นเตียง เห็นป่ะ อ๋อ นี่เป็นเตียงเป็นคิงไซส์เลยแล้วจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือมาถึงปุ๊บปิดมุ้งรี่ปิดม่านทั้งหมด ก็เป็นห้องนอนเล แล้ว ย เป็นห้องนอนเลยเจ๋งคนนี้คนไทยทำที่ของคนไทยเลย เจ๋งมาก เนี่ยแล้วก็ปิดปุ๊บก็จะทึบเลยตรงนี้ก็ปิดม่านปิดม่านนั่นก็จบก็เป็นห้องนอนเลย โอ้โหเลิศ ได้เป็นไอเดีย นี่ไม่เป็นไอเดียนี่ห้องแขกนั่งทำยังไงนะ ค่อยเก็บตังค์ เก็บตังค์ก่อน นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ที่หมู่บ้านของพี่พีเคนะคะชมพู่ชอบอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีรั้วที่สูงๆมากั้นอะไรมากมายนะคะ ก็เหมือนแบบว่าทำเป็นรั้วเตี้ยๆแล้วก็เห็นบ้านแบบนี้ได้เลยแล้วบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูวิวด้านล่างนะคะ ที่บอกว่าเป็นเลคเป็นทะเลสาบเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ ซึ่งด้านข้างของบ้านพี่พีเคเนี่ยนะคะ อันนี้คุณเป็นใครคะเนี่ย คุณอยู่ในหมู่บ้านนี้เหรอคะ คุณมาดูบ้านด้านล่างเหรอคะเขาขายเท่าไหร่นะ เป็นกระต๊อบอยู่ตรงทะเลสาบอยู่ข้างล่าง เขาขายอยู่เท่าไหร่นะ 30 ล้าน ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็สามารถเป็นที่พี่พีเคบอกว่า ลงมาเดินเล่นได้เลยนะคะ เราเดินลัดสนามได้ไหมจิ๊บไปโอ้วิวดีมากพาเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนเย็นเนี้ยก็สามารถแบบออกกำลังกายได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ถ้ามองย้อนกลับขึ้นไป ต่างประเทศเลยค่ะตามไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันอ้าวมาเจอกันอีกแล้ว เฮ้ย
อ่ะ ยกขึ้นไปค่ะ ขอ10 ครั้ง 3 ครั้งก็จะอ้วกก็2 ครั้งก็ อ่ะนี่ลงทางนี้ลงทางนี้ ก็จะมีบ้านหลายระดับนะคะของพี่พีเคก็จะอยู่โซนชั้น2ขึ้นไปแต่ชั้นล่างเนี่ยก็คือพี่พีเคเคยบอกว่า จะติดเล็กแบบนี้เลยชึบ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 ก็ยังมีริมทะเลอีกหลายหลังที่สร้างอยู่นี่โอ้ยแดดจ้ามากนี่ก็วิวริมทะเลสาบมีอีกหลายหลังเลยนะคะ ที่กำลังสร้างอยู่บนทะเลสาบบรรยากาศดีจังชื่ออะไรเราอะมีเมียมีลูกยังนะ เมีย1 ลูก1 มี1 ลูก 1เหรอ จะมีเพิ่มไหมลูก พอแล้วที่มีเพื่อนนี่พูดถึงลูกอีกไหม เมียสิ เมียพอแล้ว แล้วลูกอะ ไม่พอหรอก โอ๊ยเป็นไงคะพี่พีเคสวยไหม สวยไหมลูกสวยเนาะคราวหน้าถ้ามีโอกาสไปบ้านใครก็จะเก็บภาพมาฝากอีกเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวทาราหิวนมแล้วล่ะ ต้องให้ทารากินนมแล้วเนาะทาราบอกคุณผู้ชมสิฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาราด้วยนะครับคลิปนี้ทาราลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเนาะทาราไม่เอาอะไรแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ